เรื่องราวของการรุกป่ากินป่าวันนี้ว่าด้วยเรื่องนี่ประชาธิปไตยรุกป่ามีกรณีที่ป่าเขาใหญ่นะที่กำลังเป็นประเด็นร้อนกรณีนี้เป็นเรื่องหน่วยงานของรัฐสปก.ไปมีหมุดของสปก.ใครไปปักไว้ในพื้นที่ป่าเขาใหญ่เตรียมจัดสรรและบางส่วนจัดสรรแล้วให้ประชาชนแต่มันอยู่ในป่ามันจัดสรรไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันอันนี้ครับอันนี้ป่าทางตะวันตกลาดบุรีอันนี้ก็ป่านะครับป่าสงวนที่นส.3 อยู่ในป่าการแก้ปัญหายังไม่จบจนวันนี้ครับอยู่ในความครอบครองของเศรษฐีครับยุคประชาธิปไตยรุกป่ามาดูรายละเอียดกันครับเอากรณีแรกก่อนกรณีป่าเขาใหญ่นะปมก็คือหมุดของสปก.รุกเข้าไปในป่าเขาใหญ่นะอันนี้คือผังข้อมูลที่แฟนเพจTikTok แกะความจริงนะรวบรวมแล้วก็เจาะลึกมาครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือแผนที่บริเวณเขาใหญ่นะแล้วที่เห็นเส้นอยู่เนี่ยนะมันจะมีถนนที่เป็นแนวกั้นป่าแล้วในขณะเดียวกันสภาพความเป็นจริงเขียวๆนี่ก็คือป่าแต่ไอ้เส้นเขียวๆนี่คืออะไรนี่คือการตีแปลงซึ่งเตรียมจะมีการออกสปก.แล้วบางแปลงเนี่ยออกแล้วที่เป็นประเด็นปัญหาครับนะนี่ดูถัดไปอีกนะนี่ที่เขาไปเจอช้างอ่ะที่เป็นข้อพิพาทอ่ะที่ทางทีมพญาเสือลงไปในพื้นที่ไปเจอหมุดสปก.เฮ้ยออกมาได้ยังไงมีคนอ้างด้วยว่าออกมาอย่างถูกต้องแล้วมันออกมาได้ยังไงมันอยู่ในเขตป่าแล้วกำลังคุยกันอยู่ไม่นานช้างป่าเดินเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเพราะฉะนั้นมันออกมาได้ยังไงหมุดสปก.รุกเข้าไปอยู่ในป่าเขาใหญ่ได้อย่างไรนี่คือปมใหญ่ครับเพราะเฉพาะบริเวณเขาใหญ่เนี่ยประมาณ 2,900 ไร่ที่เตรียมจะออกแต่จากการสำรวจทั่วประเทศคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรบอกว่ากว่า150,000 ไร่ที่ปรากฏว่ามีหมุดสปก.เนี่ยลุกล้ำเข้าไปในเขตป่าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากนะฮะทีนี้ดูเพิ่มเติมไอ้หมุดที่ว่านี่มันเป็นยังไงอันนี้จาก Facebook ของคุณมนตรีอุดมพงศ์นะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าหมุดสปก.ครับเนี่ยตามพิกัดต่างๆฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหมุดแต่มันไปอยู่ในพื้นที่บนภูเขาอย่างเงี้ยมีสภาพเป็นหินอย่างเงี้ยบางจุดมันทำเกษตรไม่ได้ทำได้อย่างเดียวทำรีสอร์ทนะฮะนี่ครับนะเป็นหมุดสปก.มายังไงนะฮะนี่ดูถัดไปทีละอันฮะเห็นไหมอันนี้คือหมุดที่ตีตาว่าสปก.แล้วมายังไงนี่แต่ละจุดนะแล้วที่ดินแบบนี้เนี่ยมันไปทำเกษตรได้ยังไงบางที่นี่ไปปลูกต้นมะม่วงนะบางคนปลูกส้มโอนะแต่พื้นที่เนี่ยมันไม่ใช่ครับเพราะฉะนั้นชัดเจนว่าการออกเอกสารสิทธิ์สปก.ถ้าปล่อยไปแบบนี้จะไปอยู่ในมือใครสุดท้ายนี่มูลค่ามหาศาลนะที่ดินเหล่านี้นะนี่คือลักษณะของหมุดที่ว่านะแล้วก็บางจุดเนี่ยที่คุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเข้าไปเดินสำรวจแล้วก็ถอนขึ้นมานะแล้วดูที่แผนที่นะฮะท่านผู้ชมดูสิเนี่ยแถวนี้เนี่ยมันคือพื้นที่ที่มีสนามกอล์ฟมีรีสอร์ททั้งนั้นถ้าที่ดินเปิดได้นี่นะไร่หนึ่งนี่หลายล้านนะฮะที่ขีดไว้เนี่ยคือแปลงที่เตรียมจะออกเป็นสปก.ให้กับประชาชนนะแล้วดูถัดไปอีกทีนี้ประเด็นชื่อคนที่จะได้อะเป็นเกษตรกรที่มีคุณสมบัติหรือไม่นะบางแปลงที่ออกไปแล้วนะแล้วก็มีการประกาศชื่อว่าคนนี้จะได้แต่ยังไม่ระบุว่าพื้นที่ไหนก็มีนะไอ้ที่ประกาศไปแล้วนี่มีอยู่คนหนึ่งประกาศชื่อคนเดียวกันเนี่ยออกมา2 ครั้งนะครั้งละประมาณ20 ไร่สำนักข่าวอิสราแกะรอยหญิงสาวเป็นผู้หญิงได้ที่ดินสปก.จุดพิพาทแนวเขตอุทยานเขาใหญ่แจ้งว่าอายุ25โสดอยู่มวกเหล็กนะฮะแล้วมีคุณสมบัติเป็นเกษตรกรที่ไร้ที่ดินทำกินที่ควรได้หรือไม่ดูรูปการสิครับเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไอ้โม่งกับหมุดสปก.ที่ไปปักแล้วเตรียมจะอาศัยกฎหมาย
ปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรออกเป็นแปลงให้กับประชาชนแต่ปมก็คือมันลุกล้ำพื้นที่ป่าซึ่งไม่สามารถทำได้นะฮะการประชุมเพื่อแก้ปัญหานี้ครับทำเนียบรัฐบาลวันก่อนท่านนายกรัฐมนตรีก็เชิญผู้เกี่ยวข้องมีทั้งกระทรวงเกษตรมีทั้งกระทรวงทรัพย์มานั่งคุยกันนะโดยที่กระทรวงทรัพย์กับกระทรวงเกษตรก็ตกลงกันไอ้พื้นที่ที่เป็นปัญหาตรงเขาใหญ่ตรงนี้จะเพิกถอนทั้งหมดเลยแล้วจะหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันจะมีแผนที่กรมทหารกรมแผนที่ทหารเอาแผนที่มาแล้วจะเป็นที่ยุติปมตรงนี้ต้องระวังอะไรครับต้องดูสภาพความเป็นจริงในแต่ละพื้นที่ด้วยว่าถ้าเห็นแล้วมันเป็นป่าจริงๆต่อให้แผนที่กรมทหารออกมาเนี่ยว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของทางสปก.ออกได้นะก็ออกไม่ได้อยู่ดีครับเพราะมันต้องดูสภาพความเป็นจริงในพื้นที่ไม่เช่นนั้นแล้วจะกลายเป็นว่าแผนที่ของกรมแผนที่ทหารเนี่ยช่วยฟอกการลุกป่านั่นคือสเต็ปถัดไปที่เราต้องจับตามองเดี๋ยวไปฟังข้อมูลและมุมมองทั้งจากคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะครับและรัฐมนตรีเกษตรหลังจากกำหนดแนวทางแก้ปัญหาออกมาแล้วทีนี้ครับคุณเป็นเจ้าที่ของรัฐนะครับเขานี่เป็นเจ้ากระทรวงอันนี้นะครับผมอยากเรียนเลยว่าลักษณะอย่างเงี้ยผมก็ต้องเรียนตรงๆนะครับเจ้าที่ลูกน้องทุกคนเนี่ยปกป้องทรัพยากรธรรมชาติในสิ่งแวดล้อมผมใช้คำว่าผู้พิทักษ์ป่าเขาทำงานด้วยความทุ่มเทเขารู้ว่าถ้าเขาปล่อยไปนะครับไอ้หลักเสาหินที่มาปักอยู่เนี่ยซึ่งเป็นใช้คำว่าสปก401สปก30แล้วก็มีรหัสทุกอย่างแล้วมีเอกสารมาปักป้ายแล้วรื้อป่าของผมทิ้งเนี่ยที่เรารื้อถอนไปเนี่ยผมเป็นคนรื้อถอนนะครับผมเป็นคนรื้อแล้วไปแจ้งความดำเนินคดีถ้าผมปล่อยไว้ก็เหมือนหลักหินที่ปักแล้วก็เจ้าของที่ได้เอกสารก็มารื้อถอนป่าของผมทั้งที่มันควรจะปกป้องได้ในการรื้อถอนหลักหินครั้งเนี้ยมันเป็นความมั่นใจของเราว่ามันจะไม่ก่อให้เกิดการเสียหายต่อทรัพยากรเสียหายต่อป่าที่มันเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะครับถ้าผมไม่รื้อถอนนะครับเจ้าของที่มีเอกสารที่สปก.เนี่ยก็จะไปปักป้ายท้าทายกับเราว่าห้ามเข้าโดยเด็ดขาดท่านเห็นไหมครับป่าที่ถูกปักหลักแล้วสปก.ไปปักหลักไว้เข้าเดินตามสปก.แต่เราถอนมาเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการบุกรุกหรือเสียหายไปแล้วเรามาแก้ไขวันนี้ผมยืนยันว่าการถอนหลักของผมเนี่ยมันมีหลักเกณฑ์และยุทธการยุทธศาสตร์ชัดเจนว่าผมป้องกันให้เกิดการพังทลายและเสียหายของทรัพยากรเราไม่อยากจะมาเยียวยาหรือแก้ไขปัญหาทีหลังว่าทำไมเราไม่ดำเนินการเองเราชี้แจงต่อสปก.ไปแล้วให้นำหลักออกไปให้เพิกถอนนะครับแต่หนังสือเรากับการชี้แจงเราไม่มีผลต่อสปก.แต่เราสืบทราบมาว่ามันมีอะไรมากกว่าที่เราจะคุยกันตรงนี้ด้วยซ้ำเพราะกระบวนการนี้มันไม่ใช่กระบวนการแค่1 2 3 4แล้วทำนะครับมันมีมากกว่านี้เพราะฉะนั้นบุคคลธรรมดาที่จะได้ที่ดินไปและที่ดินตรงนี้นะครับผมบอกเลยนะครับที่ดินไร่ละประมาณ30 ล้านวันนี้สปก.ออกผังมาทั้งหมด 2,933 ไร่นะครับ 3,000 นะครับตีละ 3,000 ไร่ไร่ละ30 ล้านเนี่ยมันตกแล้ว 90,000 กว่าล้านที่เสียหายนะครับเป็นมูลค่าที่มันมีมูลค่ามันมีราคาที่จะแลกต่อการที่จะนำสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพราะฉะนั้นผมมายืนวันนี้ผมอยากจะยืนยันและผมการันตีผมจะขอคุ้มครองและผมจะบอกหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ว่าผมจะอยู่ข้างคุณผมจะรับผิดชอบแทนคุณนะครับผมเห็นหัวหน้าเขาใหญ่ชี้แจงพยายามชี้แจงเจ้ากระทรวงแต่รับถูกปัดและถูกปฏิเสธมาตลอดนะครับผมยืนยันว่าเจ้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชเราไม่อยากทะเลาะอะไรกับใครแต่เราพยายามทำถึงที่สุดแล้วนะครับเราทำให้ดีที่สุดแล้วแต่ก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาป่าของผมถูกทำลายใครรับผิดชอบต่อไปนี้พื้นที่นะครับที่เป็นแนวกันชนหรือพื้นที่ที่ติดประชิดกันเนี่ยเราจะไม่จัดให้พี่น้องเกษตรกรทำกินอย่างเด็ดขาดอันนี้ข้อตกลงที่ได้คุยกันไว้ทั้ง2 หน่วยงานประเด็นที่2พื้นที่นะครับที่มีปัญหานะครับผมได้มอบนโยบายให้เลขาสปก.ว่าไปยกเลิกให้หมดทุกแปลงนะครับที่ทำการนะครับรังวัดและออกเอกสารสิทธิประเภทสปก. 4/01
ให้กับเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรแบบเป็นตัวจริงหรือไม่ตัวจริงก็นะครับเราตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับหากมีมูลเราจะตั้งคณะกรรมการดำเนินความผิดทางวินัยร้ายแรงและดำเนินคดีอาญานะครับแต่เบื้องต้นก็จะให้เลขาสปกนะครับออกคำสั่งให้ยกเลิกทั้งหมดนะครับในเอกสารที่ออกมานะครับอันนี้คือข้อตกลงและแนวทางการทำงานในอนาคตก็จะมีการนะครับบันทึกข้อตกลง MOU ระหว่างสองหน่วยงานคือสำนักงานปฏิรูปที่ดินและนะครับกรมอุทยานในการที่จะกระทำการใดๆก็ตามในพื้นที่ที่เราจะจัดสรรให้พี่น้องเกษตรกรต้องมีคณะกรรมการนะครับเป็นรูปธรรมซึ่งต่อไปนะครับก็จะมอบให้นะครับคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานทุกหน่วยงานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสปก.กรมอุทยานกรมป่าไม้กรมธารักษ์หน่วยงานของรัฐที่ดูแลพื้นดินของรัฐทั้งหมด9หน่วยงานต้องเป็นคณะกรรมการทั้งหมดจะได้มีความโปร่งใสอันนี้คือสิ่งที่ได้คุยกันไว้นะครับเมื่อสักครู่คือข้อมูลและมุมมองจากคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยร่วมประชุมด้วยวันก่อนแต่คุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรไม่ได้ประชุมด้วยนะครับก่อนหน้านี้ลงไปในพื้นที่แล้ว TikTok แกะความจริงเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์เอาไว้ว่าที่ไปถอนหมุดออกมาเนี่ยเพราะอะไรเพราะต้องการยับยั้งไม่ให้มันเกิดการลุกป่าไม่เช่นนั้นแล้วที่อนุรักษ์ป่ากันไว้เนี่ยเสียหายหมดแล้วมันมูลค่ามหาศาลแต่ละไร่เพราะฉะนั้นปมหลังจากนี้คือกรณีที่เกิดขึ้นแล้วถือว่าสำเร็จแล้วมีการกระทำผิดหรือไม่แล้วแนวทางการแก้ปัญหาหลังจากนี้ที่ต้องย้ำคือไม่ใช่ว่าเอาแผนที่ของกรมแผนที่ทหารมาแล้วอ้างว่าพื้นที่ที่เป็นป่าโดยสภาพความเป็นจริงก็จะยังเอาไปจัดสรรอีกไม่ได้นะครับถ้าไม่เช่นนั้นแล้วจะเสียหายไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วยและจะเสียหายไปถึงนโยบายโฉนดเพื่อการเกษตรของกระทรวงเกษตรด้วยว่าเกี่ยวข้องกับกรณีแบบนี้หรือไม่เพราะปลายทางคือการเพิ่มมูลค่าของที่ดินที่ได้จากการจัดสรรปมนี้ต้องติดตามต่อมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ